โต๊ะกรรมการคืนนั้นเหลือคนนั่งแค่3คนเก้าอี้ตัวที่ปากร้ายที่สุดของรายการว่างเปล่าและมันคือคืนเดียวกับที่กระดาษฟอยล์สีทองโปรยลงมาทับหัวเด็กภูเก็ตวัย16ฟังเผินๆเหมือนเรื่องบังเอิญนะฮะแต่พอไล่ดูทีละชั้นเรื่องมันมีอะไรมากกว่าที่กล้องจับได้เยอะมากทั้งเพลงที่น้องเนเน่หยิบมาเล่นซึ่งเป็นเพลงที่แม้แต่คนแต่งเองยังต้องใช้ลูกเล่นในห้องอัดช่วยและทั้งตัวคนที่ลุกขึ้นทุบปุ่มทองซึ่งถ้าว่ากันตามเหตุผลแล้วเป็นคนที่มีเหตุผลจะไม่ทุบให้มากที่สุดในห้องนั้นเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังทีละเปลาะเริ่มจากเก้าอี้ว่างก่อนหลายคนที่ดูสดคืนวันอังคารที่25สิงหาคมตามเวลาฝั่งอเมริกาซึ่งตรงกับเช้าวันที่26บ้านเราคงสังเกตว่าไซมอนโคเรลหายไปไม่ได้หายแบบไม่มีคำอธิบายนะฮะทางรายการยืนยันว่าเจ้าตัวเข้ารับการผ่าตัดหลังจากอาการบาดเจ็บเก่าที่สะสมมาและเทอร์รี่ครูซพิธีกรก็บอกกับคนดูตรงๆว่าเป็นการผ่าตัดที่เลื่อนไม่ได้คาดกันว่าจะไม่อยู่บนแท่นราว 2-3 สัปดาห์ของช่วงแสดงสดคือมันน่าคิดตรงนี้แหละฮะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามคนที่ขึ้นชื่อว่าวิจารณ์แสบที่สุดคนที่ชอบกดเบรกตอนคนอื่นกำลังเฮดันไม่ได้อยู่ในห้องคืนที่น้องเล่นโชว์หนักที่สุดของตัวเองซึ่งแปลว่าตั๋วเข้ารอบชิงใบนี้ได้มาโดยที่ยังไม่ได้ผ่านปากคนที่ยากที่สุดเลยนะฮะฟังแล้วเหมือนได้เปรียบแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งมันคือหนี้ที่ยังไม่ได้จ่ายเพราะไซมอนกลับมาแน่และรอบที่เขากลับมานั่งก็คือรอบที่เดิมพันสูงกว่านี้อีกหลายเท่าทีนี้ย้อนกลับไปที่ตัวเพลงกันหน่อยเพราะนี่คือส่วนที่คนดูส่วนใหญ่รู้แค่ว่าเพราะดีแต่ไม่รู้ว่ามันยากตรงไหน Black Hole Sun ของวง Soundgarden ที่คริสคอร์เนลแต่งไว้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1994 เนี่ยมันไม่ใช่เพลงร็อกที่ตะโกนใส่กันอย่างเดียวมันเป็นเพลงที่นักทฤษฎีดนตรีเอาไปแกะกันจนหัวหมุนเอาแบบบ้านๆที่สุดปกติเพลง1เพลงจะมีบ้านของมันฟังปุ๊บรู้เลยว่าเพลงนี้อยู่บ้านหลังไหนเศร้าหรือสดใสแต่เพลงนี้เปิดมาด้วยคอร์ดที่จงใจไม่บอกว่าบ้านอยู่ไหนมันค้างเติ่งอยู่ตรงกลางเอนไปทางเศร้าหน่อยๆแล้วพอเสียงร้องเข้ามาโน้ตตัวเดียวของนักร้องเนี่ยจะเป็นตัวลากเพลงกลับไปทางสว่างทันทีพูดง่ายๆก็คือคนร้องไม่ได้ร้องตามคอร์ดแต่คนร้องเป็นคนกำหนดว่าคอร์ดนั้นแปลว่าอะไรโอ้โหแล้วมันหนักกว่านั้นอีกครับท่อนที่ขึ้นว่า in my eyes indisposed ท่อนนี้เมโลดี้มันไล่ลงทีละครึ่งเสียงแบบที่เรียกกันว่าเดินโครมาติกคือไล่เรียงติดกันหมดทุกช่องบนคอกีตาร์ไม่เบ้นช่องเลยขณะที่มือขวากำลังเกาคอร์ดไล่ทีละสายไปคนละทางอันนี้ศัพท์เขาเรียกว่า arpeggio ผมขอเรียกว่าเก่าไล่สายไปทั้งบทนะฮะปัญหาคือโน้ตที่ปากร้องกับโน้ตที่มือเก่ามันชนกันแบบที่ตำราบอกว่าไม่ควรฟังรื่นหูแต่ต้นฉบับกลับเอาอยู่เพราะมันผ่านไปเร็วมากคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันเหมือนคุณเดินตามจังหวะกลองยาวขบวนหนึ่งแต่ปากต้องร้องเพลงของอีกขบวนที่เดินสวนมาแล้วห้ามหลุดสักคำยังไม่พอนะต้นฉบับที่เราฟังกันมา30กว่าปีวงเขาเร่งความเร็วเทปหลังอัดเสร็จทำให้เสียงทั้งเพลงสูงกว่ามาตรฐานที่คนทั้งโลกเขาตั้งสายกันเกือบครึ่งเสียงแปลว่าถ้าจะเล่นสดคุณเลือกได้2ทางคือตั้งสายตามมาตรฐานแล้วต่ำกว่าต้นฉบับหรือดันขึ้นไปให้ตรงต้นฉบับแล้วเจอโน้ตสูงเพิ่มอีกชั้นแถมท่อนโซโล่ของเพลงยังนับจังหวะไม่เท่าคนอื่นเขาอีกคือปกติเพลงป๊อปนับ1 2 3 4แล้ววนใหม่แต่ท่อนนั้นเขานับยาวไป9จังหวะใครนับตามผิดคือหลุดทั้งวงแล้วต้นฉบับเขาแก้ปัญหาการร้องพร้อมเล่นยังไงคำตอบคือเขาไม่แก้ครับเพราะเขาไม่ต้องแก้ในห้องอัดเสียงร้องกับเสียงกาวกีตาร์มันสลับกันเข้าออกคนละช่วงคนละระดับเสียงเหมือนคน2คนผลัดกันพูดในวงข้าวแต่พอมาอยู่บนเวทีประกวดมีคนเดียวมือเดียวปากเดียวต้องทำทั้ง2งานพร้อมกันในวินาทีเดียวกันนี่คือความต่างระหว่างโชว์ร้องเพลงทั่วไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนั้นคนอื่นถือไมค์แล้วปล่อยให้วงแบกจังหวะให้แต่ตัวน้องเนเน่เองเนี่ยเป็นทั้งวงและเป็นทั้งนักร้องสมองต้องแบ่งเป็น2ห้องแล้วสั่งงานสวนทางกันรวมความแล้วก็คือเพลงนี้ไม่ได้ยากเพราะเสียงสูงแต่ยากเพราะมันหลอกทุกอย่างที่หูเราคุ้นเคยและคนที่แต่งมันไว้ก็เป็นคนที่มีช่วงเสียงกว้างเกือบ4ช่วงเสียงซึ่งวงการเขายกให้เป็นระดับตำนานคริสคอร์เนลจากไปตั้งแต่ปี 2017 ด้วยวัย 52 เพลงนี้พาวงคว้าแกรมมี่สายฮาร์ดร็อกมาแล้วเมื่อปีคศ 1995 และนิตยสาร Rolling Stone ยังจัดให้ติดอันดับ 500 เพลงยิ่งใหญ่ตลอดกาลเด็กอายุ 16 หยิบเพลงระดับนี้ขึ้นมาเล่นสดคนเดียวหน้ากล้องถ่ายทอดผมว่ามันมีความกล้าอยู่ในนั้นพอสมควรนะครับแล้วผลลัพธ์บนเวทีมันออกมาแรงขนาดไหนดูจากปฏิกิริยาก็พอเดาได้คนทั้งฮอยืนโซเฟียเวอร์การาลุกขึ้นยืนตามแล้วฮาวิแมนเดลก็ชี้มือขึ้นมาแล้วพูดประโยคที่กลายเป็นคลิปแยกไปทั่วโซเชียลว่าเขารู้ว่าเขาไม่ควรพูดแบบนี้แต่ขอให้ทางสถานีจ่ายเงินรางวัล$1 ล้านให้เดี๋ยวนั้นเลยคุณผู้ชมลองสังเกตคำพูดนี้ให้ดีนะฮะเพราะจุดที่แสบที่สุดของมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินแต่อยู่ที่ว่าเขาไม่ได้พูดกับผู้แข่งขันและไม่ได้พูดกับคนดูด้วยเขาพูดข้ามหัวทุกคนไปหาสถานีโทรทัศน์ซึ่งเป็นเจ้าของกติกานี่คือกรรมการที่กำลังบอกไกลๆว่ากระบวนการที่เหลือทั้งหมดรอบรองรอบชิงการนับคะแนนมันเป็นแค่พิธีกรรม
ผมมองอย่างนี้นะ มันคือการยอมรับว่ารายการกำลังเจอของที่ใหญ่เกินภาชนะที่ตัวเองมี แล้วอีก10ชุดที่ต้องขึ้นเวทีคืนเดียวกันล่ะถ้าให้เดาบรรยากาศหลังเวทีตอนนั้นคงไม่สนุกเท่าไหร่เพราะคนที่ยังไม่ได้เล่นต้องมานั่งฟังกรรมการประกาศกลางอากาศว่าเงินก้อนนั้นควรมีเจ้าของแล้วก่อนที่ตัวเองจะได้เดินออกไปหน้าไมค์ด้วยซ้ำแล้วเงินก้อนนั้นในความเป็นจริงมันจ่ายเป็นงวดยาว40 ปีนะฮะถ้าฮาวิอยากให้จ่ายเดี๋ยวนั้นจริงๆทางสถานีก็คงต้องขอเวลานั่งคิดสักพักเอาล่ะกลับเข้าเรื่อง ทั้งฟันของตัวโซเฟียเธอเสริมอีกแรงว่าน้องชนะรายการนี้ได้จริงๆเพราะร้องก็ได้กีตาร์ก็บ้าคลั่งแล้วทิ้งประโยคที่ผมว่าเป็นข้อมูลมากกว่าคำชมคือบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนตามท้องถนนเดินมาถามเธอเรื่องน้องคนนี้อันนี้สำคัญนะครับเพราะกรรมการคนหนึ่งกำลังยืนยันว่ากระแสมันไม่ได้อยู่แค่ในยอดวิวมันเดินออกไปอยู่บนทางเท้าจริงๆแล้วคนแปลกหน้าที่ไม่ได้ดูรายการเป็นประจำก็ยังรู้จักชื่อนี้แต่ของที่หนักที่สุดของคืนนั้นยังไม่ใช่คำชมของสองคนนี้ครับมาถึงตัวคนกดปุ่มอดีตสมาชิกวง Spice Girls เธอเปิดคำวิจารณ์ด้วยการเล่าว่าเมื่อช่วงหัวค่ำก่อนหน้านั้นเธอเดินไปเจอผู้เข้าแข่งขันที่หลังเวทีแล้วเจอน้องเนเน่ในสภาพเด็กผู้หญิงที่เงียบที่สุดถ่อมตัวที่สุดและอ่อนหวานที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยเจอเสร็จปุ๊บพอไฟบนเวทีติดเธอบอกว่ามันกลายเป็นคนละคนคนละบรรยากาศคนละพลังงานตรงนี้ผมอยากให้ฟังให้ลึกกว่าคำว่าน่ารักนะฮะเพราะสิ่งที่เมลบีกำลังทำคือการเป็นพยานให้คนดูทั้งประเทศฟังว่าไอความดุที่เห็นบนเวทีเนี่ยมันไม่ใช่คาแรคเตอร์ที่ทีมงานปั้นให้ไม่ใช่ท่าที่ซ้อมมาหน้ากระจกเพราะถ้ามันเป็นบุคลิกที่สร้างขึ้นหลังเวทีมันจะติดมาด้วยคนที่แสดงเป็นร็อกสตาร์ทั้งวันจะไม่กลายเป็นเด็กเงียบๆใน10 นาทีก่อนขึ้นเวทีการสวิตช์ตัวตนแบบเปลี่ยนขั้วขนาดนั้นได้ในเสี้ยววินาทีมันแปลว่าไอ้พลังงานที่ออกมามันมาจากตัวเพลงไม่ได้มาจากตัวคนแล้วต่อจากนั้นเธอก็สับขาหลอกทั้งสตูดิโอบอกว่าตัวเองเป็นสาวยุค 90 สายป๊อปเพลงแนวหนักๆแบบนี้ไม่ใช่แนวที่ฟังเป็นประจำคนดูที่บ้านตอนนั้นน่าจะใจตกกันไปครึ่งวินาทีก่อนที่เธอจะสวนกลับทันทีว่าแต่เสียงร้องเป๊ะกีตาร์เป๊ะลุกก็ได้พลังงานก็ได้ออร่าก็เปล่งประกายแล้วปิดด้วยประโยคว่าแล้วแบบนี้ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ได้ยังไงก่อนลุกขึ้นทุบปุ่มทองลงไปกระดาษทองโปรยน้องเอามือปิดหน้าร้องไห้โฮแล้วคุณพ่อนรงค์ที่ใส่หมวกแก๊ปก็วิ่งขึ้นมากอดบนเวทีทีนี้นี่คือส่วนที่ผมอยากให้ฟังดีๆครับเพราะพอไปเช็คประวัติการกดปุ่มของเมลบีในซีซั่นนี้มันมีอะไรที่คลิปไม่ได้เล่าปรากฏว่าในรอบออดิชั่นเมลบีใช้สิทธิ์ปุ่มทองของตัวเองไปแล้วและหนึ่งในคนที่เธอเลือกไว้ก็คือแมคเคนซี่โซซึ่งคนนี้อยู่ในกลุ่ม11ชุดที่ต้องขึ้นแข่งคืนวันเดียวกันนี้เป๊ะเลยคือเด็กที่ตัวเองเป็นคนดันมากับมือยืนรอผลอยู่หลังเวทีคืนนั้นด้วยแล้วปุ่มทองสดที่มีอยู่ใบเดียวของคืนนั้นเธอกลับเดินไปทุบให้เด็กจากภูเก็ตที่เล่นเพลงแนวที่เธอบอกเองว่าไม่ใช่แนวที่ฟังมันเหมือนกรรมการประกวดร้องเพลงงานวัดที่เชียร์เด็กบ้านตัวเองมาทั้งปีแล้ววันตัดสินจริงยกป้ายให้เด็กบ้านอื่นเอาละต่อครับแล้วมันบอกอะไรเรามันบอกว่าคำว่าไม่ใช่แนวชั้นที่เธอพูดไม่ใช่มุกเรียกเสียงฮาอย่างเดียวมันคือการวางเดิมพันของตัวเองลงไปด้วยเพราะคนที่ตัดสินตามรสนิยมจะเลือกของที่ตัวเองชอบเสมอแต่คนที่ตัดสินตามฝีมือจะเลือกของที่ตัวเองเถียงไม่ออกและงานฝีมือที่จะทำให้คนสายป๊อปเถียงไม่ออกได้มันต้องไม่มีรอยรั่วให้จับเลยแม้แต่จุดเดียวเสียงเพี้ยนสักคำกีตาร์หลุดสักห้องคนที่ไม่อินกับแนวนี้อยู่แล้วจะจับได้ทันทีเพราะเขาไม่มีความชอบส่วนตัวมาช่วยกลบให้ที่น่าสนใจอีกอย่างคือประวัติปุ่มทองของเมลบีที่ผ่านมาคนที่เธอเคยกดให้แล้วไปได้ไกลถึงแชมป์ก็มีอย่างดาร์ซี่ลินที่คว้าแชมป์ซีซั่น12ไปได้คุณผู้ชมจะเห็นว่าคนนี้ไม่ได้กดมั่วเธอกดแล้วของมันไปถึงฝั่งจริงแล้วถ้าถามว่าสถิติมันเข้าข้างน้องแค่ไหนตั้งแต่รายการนี้มีปุ่มทองมามีคนที่ได้ปุ่มทองแล้วไปคว้าแชมป์ได้จริง6 รายมีทั้งนักพากย์เสียงมีทั้งเด็กผู้หญิงที่ร้องเพลงพร้อมเล่นเครื่องดนตรีอย่างเกรซ แวนเดอร์วอลมีทั้งนักร้องที่เล่นเปียโนไปด้วยแต่จนถึงวันนี้21ซีซั่นยังไม่เคยมีศิลปินร็อกที่ยืนสะพายกีตาร์ไฟฟ้าแล้วร้องเองเล่นเองคว้าเงินก้อนนั้นไปได้สักคนเดียวเก้าอี้ที่ว่างในคืนนั้นเดี๋ยวก็มีคนกลับมานั่งปุ่มทองพาน้องข้ามรอบรองไปยืนอยู่ปลายทางเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่มีใครในประวัติศาสตร์รายการนี้ทำได้คือการเอากีตาร์ตัวเดียวขึ้นไปคว้าแชมป์